สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำเค้กโยเกิร์ตค่ะเค้กโยเกิร์ตเนื้อนุ่มละมุนละลายในปากนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราเตรียมไข่ค่ะตอกไข่ไก่นะคะจำนวน3ฟองค่ะแจ็คใช้เป็นไข่เบอร์2นะคะจากนั้นก็ให้ทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะสามารถใช้ช้อนตักไข่แดงออกมาจากไข่ขาวแบบนี้นะคะเป็นวิธีง่ายๆค่ะพอแยกไข่แดงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่โยเกิร์ตลงไปในไข่แดงค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมของไข่แดงและโยเกิร์ตให้เข้ากันคนไข่แดงและโยเกิร์ตให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนดีแล้วนะคะต่อไปก็ให้เราใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะตามด้วยแป้งข้าวโพดและเกลือค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เราร่อนแป้งลงในส่วนผสมค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งและมีเนื้อเนียนแล้วนะคะต่อไปก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปค่ะเราจะมาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาว3ฟองนะคะที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวค่ะจากนั้นให้ตีต่อประมาณ20วินะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะจะทยอยใส่น้ำตาลทราย3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็จะห่างกันประมาณ20วิค่ะเคล็ดลับในการตีไข่ขาวให้ขึ้นง่ายนะคะให้เราใช้เป็นไข่ไก่สดใหม่ค่ะและขั้นตอนการแยกไข่แดงและไข่ขาวก็ให้ระมัดระวังอย่าให้มีไข่แดงติดมาในไข่ขาวค่ะเมื่อใส่น้ำตาลจนครบหมดแล้วนะคะเราก็จะตีต่อค่ะให้ไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนและตั้งยอดอ่อนนะคะตั้งยอดได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะเป็นเวลา30วิเพื่อไล่อากาศค่ะตีไข่ขาวเสร็จแล้วเราก็จะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะไปผสมในส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเนียนแล้วนะคะก็ให้นำส่วนผสมนี้เทกลับไปในชามไข่ขาวที่เราตีไว้ที่เหลือค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือนะคะคนตะล่อมส่วนผสมด้วยความเบามือให้ส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเนียนค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะใช้พิมพ์ขนาด15เซนนะคะปูกระดาษไขด้านล่างและด้านข้างค่ะแล้วก็หุ้มด้วยฟอยล์เพื่อกันน้ำซึมเข้าพิมพ์เค้กนะคะเนื่องจากเราจะอบด้วยวิธีรองน้ำค่ะเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็เทน้ำร้อนลงไปในถาดให้สูงประมาณ1เซนค่ะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยใส่อุณหภูมิ140องศานะคะนาน60นาทีค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากพิมพ์ค่ะลอกกระดาษไขออกนะคะเค้กที่ได้จะมีความนุ่มแล้วก็เด้งๆดึงๆนะคะแล้วก็หอมโยเกิร์ตค่ะจากนั้นค่ะจะนำเค้กไปพักในตู้เย็นให้เย็นนะคะประมาณ1ชั่วโมงค่ะเค้กโยเกิร์ตทานแบบแช่เย็นจะอร่อยมากค่ะหลังจากพักไว้ในตู้เย็นครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะมาตัดเค้กชิมกันค่ะก่อนที่จะไปตัดชิมกันจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยในขั้นตอนนี้ก็ได้ค่ะเค้กที่ได้จะมีความนุ่มนะคะและก็เด้งๆแบบนี้เลยค่ะนุ่มละมุนละลายในปากของแท้เลยค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเค้กโยเกิร์ตนะคะสูตรนี้แป้งน้อยไข่น้อยนะคะได้รสชาติของโยเกิร์ตเต็มๆเลยค่ะข
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ